วัสดีค่ะวันนี้พบกับนิดนะคะยินดีต้อนรับสู่รายการเปิดบ้านเปิดใจซึ่งเป็นพันธกิจที่เราจะเชิญแขกมาเปิดใจและแบ่งปันชีวิตของตัวเองและเราเชื่อว่าคำพยานจากชีวิตจริงจะมีพลังอำนาจส่งต่อความหวังให้กับผู้อื่นที่พบเจอกับสถานการณ์คล้ายๆกันและในวันนี้พี่จอนจะมาแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองซึ่งจะมีเรื่องราวอย่างไรนั้นเชิญรับฟังได้เลยค่ะสวัสดีค่ะพี่จอนสวัสดีครับรู้สึกตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นครับพี่จอนเป็นคริสเตียนมากี่ปีแล้วคะ25 ปีแล้วครับโอ้โหก็นานเหมือนกันนะคะเนี่ยครับแล้วก่อนที่พี่จอนจะเป็นคริสเตียนเนี่ยพี่จอนมีชีวิตยังไงคะก่อนที่จะเป็นคริสเตียนนะครับผมเองก็เติบโตมาในครอบครัวคริสเตียนพ่อแม่ก็เป็นคริสเตียนและก็ครอบครัวก็เป็นคริสเตียนแต่ผมไม่ได้เป็นคริสเตียน 100% ในตอนนั้นนะครับเนาะก็มีชีวิตแบบทั่วไปของตามภาษาวัยรุ่นนะครับในเวลานั้นในช่วงนั้นก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับเนาะสิ่งที่วัยรุ่นมักจะนำเข้ามาในชีวิตในร่างกายก็คือเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับเหล้าอะไรต่างๆฉะนั้นทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างนะครับในร่างกายของผมซึ่งโดยการใช้สารเสพติดเยอะเกินขนาดทำให้เกิดอาการหลอนหูแว่วนะครับต่างๆนานาหลายอย่างนะซึ่งเราต้องหลบซ่อนกับเสียงนั้นทำให้เราไม่ใช่เป็นตัวของตัวเรานะพูดง่ายๆก็คือประสาทหลอนเองนะครับแล้วพี่จอนมารู้จักกับพระเจ้าได้ยังไงคะก่อนที่ผมจะมารู้จักกับพระเจ้านะครับเนาะในช่วงเวลานั้นนะครับเนาะผมก็ได้เห็นคุณแม่ของผมนะครับเนาะนั่งอยู่ที่บันไดแล้วก็ร้องไห้แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้านะครับผมก็ได้เห็นท่านนะครับร้องไห้แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าโดยเอ่ยชื่อของผมนะครับเนาะผมเองก็ไม่คืนแรกนะครับก็ไม่รู้ว่าแม่ของผมพึงพางหรือว่าพูดอะไรคืนที่สองแม่ก็มาอยู่ที่เดิมนะครับก็เหมือนเดิมอธิษฐานเพื่อผมแล้วก็เรียกชื่อผมในคืนที่สามก็แม่ก็ทำเหมือนเดิมร้องไห้แล้วก็อธิษฐานเพื่อผมขอพระเจ้านำผมในทางที่ดีกว่าและขอพระเจ้าช่วยผมนะให้ผมมีชีวิตที่ดีแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดให้พระเจ้าปกป้องผมแล้วก็ให้ชีวิตใหม่แก่ผมด้วยนะพอคืนที่3ผ่านไปนะครับในเช้าวันหนึ่งเพื่อนของผมก็มาหาผมบอกว่าเราไปหางานทำที่เชียงใหม่ไหมเพื่ออะไรจะดีขึ้นกว่าเดิมที่เราอยู่หมู่บ้านนี้เพราะว่านะครับยาเสพติดก็เริ่มระบาดแล้วผมก็คิดอยู่ในใจว่ามันก็ดีเหมือนกันลองไปหางานทำที่เชียงใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เปลี่ยนสังคมใหม่ว่าจะดีกว่าเก่าหรือว่าสามารถทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ไหมผมเองก็ตัดสินใจมาที่เชียงใหม่นะครับเนาะมาพักอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะครับเนาะเป็นเวลา 2-3 วันนะครับแล้วก็หางานทำไปด้วยแต่ก็หางานไม่ได้นะครับแล้วก็ทางโบสถ์เองเขาก็มาคุยกับผมว่าไม่ต้องไปหางานทำแล้วอยู่ที่โบสถ์นี่แหละเพราะว่าโบสถ์ก็มีแผนการมีแพลนสำหรับการสอนพระคัมภีร์การฝึกฝนแล้วก็อบรมผู้นำผู้รับใช้พระเจ้าสำหรับอนาคตเขาก็บอกให้ผมเขียนใบสมัครแล้วก็ลองสมัครเรียนดูลองเขียนดูนะครับผมเองก็ลองสมัครดูแต่ว่านะครับมันต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ2 เดือนด้วยกันเกี่ยวกับการปรับสภาพจิตใจร่างกายให้เข้าสู่ระบบของเขาผมก็นอนรอนั่งรอนะครับแล้วก็อยู่ที่โบสถ์นั้นทางอาจารย์ที่โบสถ์ก็ให้ความดูแลแล้วก็ให้ใส่ใจเราเป็นอย่างมากแต่ในขณะที่เราอยู่ในโบสถ์นะครับนอน2 เดือนนั้นเราก็ยังมีการออกไปข้างนอกอยู่เพื่อสูบบุหรี่บ้างดื่มเหล้าบ้างก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับเนาะก็ร่างกายก็กำลังหิวอยู่ก็ต้องการสิ่งเหล่านั้นอยู่แต่พอเข้าศูนย์อบรมจริงๆนะครับเนาะเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้าอธิษฐานทุกๆเช้าอ่านพระคัมภีร์ทุกๆเช้า
ชีวิตของเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีนะครับเหมือนกับว่าพระเจ้านำความคิดที่หิวพระเจ้านำความคิดของเราที่ต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดฉะนั้นพระเจ้าก็เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมนะครับในทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้านด้วยโดยเฉพาะเรื่องราวของยาเสพติดแอลกอฮอล์อะไรทั้งพวกนี้พระเจ้าก็เริ่มเอาออกไปจากชีวิตของผมและผมก็ได้รับชีวิตใหม่จากพระเจ้าจุดเปลี่ยนที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่จอนเนี่ยเริ่มต้นจากตรงไหนคะจุดเปลี่ยนเริ่มต้นจากตอนแรกนะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวของยาเสพติดอย่างที่สองนะจุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือเราเห็นความรักของผู้คนที่ให้กับเราโดยเฉพาะเราก็เห็นรอยยิ้มของพ่อของแม่ที่เขานะครับเนาะเขาเห็นสภาพเขาเห็นชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะเขาก็มีความสุขร่วมกับเราฉะนั้นนะครับผมเองก็มีความสุขที่เห็นพ่อเห็นแม่มีความสุขเห็นพ่อเห็นแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องของเราอีกต่อไปแล้วก็เราเห็นความรักของพระเจ้านะครับผ่านทางเพื่อนผู้รับใช้ผ่านทางเพื่อนนักศึกษาเพื่อนทางอาจารย์ทั้งโบสถ์ต่างๆเขาก็รักเราเขาไม่เคยซ้ำเติมเราเลยในขณะที่เราไม่สมบูรณ์แบบแต่ตรงกันข้ามแต่เขาพยายามที่จะบอกว่าเราสามารถสมบูรณ์แบบได้เราสามารถมีชีวิตที่ดีได้โดยให้พระเจ้าเป็นผู้นำเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเนาะความเป็นพ่อแม่ก็รักลูกอยู่แล้วรู้สึกภูมิใจแทนนะคะแล้วมีด้านอื่นอีกไหมคะที่พระเจ้าเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงพี่จอนเนี่ยมีหลายอย่างด้วยกันนะครับเนาะผมเองก็เมื่อก่อนผมร้องเพลงไม่ได้เล่นกีตาร์ไม่ค่อยเก่งนะครับเนาะแต่พระเจ้าก็ให้สิ่งเหล่านี้ให้ผมได้ร้องเพลงได้ทีมนมัสการแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำให้เราได้เห็นถึงการอัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากพระเจ้าพระเจ้าก็ได้มอบสิ่งนั้นพระเจ้าก็ได้อวยพรเราสิ่งนั้นโดยเฉพาะการนะครับที่เราได้อธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วยนะครับผมเองก็แปลกใจผมเองก็ขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้าใช้ให้เราอธิษฐานเผื่อคนอื่นแล้วก็บางครั้งพระเจ้าก็ทำการรักษาคนนั้นผ่านทางการอธิษฐานของเราด้วยเราเองไม่ได้คิดว่าเราเองทำได้เราสามารถทำได้แต่พระเจ้าที่เรากำลังอธิษฐานขอพระเจ้าที่เรากำลังนมัสการอยู่พระเจ้าที่เรากำลังรับใช้อยู่ทำงานแทนเราแค่พูดออกไปพระเจ้าก็ทำงานร่วมกับเรานี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ผ่านทางชีวิตของเรานะคะเรื่องราวของพี่จอนก็น่าสนใจมากๆนะคะเราเห็นได้ว่าบางคนหรือว่าบางครอบครัวอาจจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกับพี่จอนก็มีอะไรที่พี่จอนอยากบอกให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมคะครับผมเองก็อยากจะขอบคุณพี่น้องที่รับชมและก็รับฟังเรื่องราวของผมนะครับและผมเองก็อยากจะบอกกับคนที่รับฟังแล้วก็รับชมอยู่นะครับว่าพระเจ้าพระเยซูที่ผมกำลังติดตามอยู่นี้เป็นพระเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของเราได้ทุกๆสถานการณ์และถ้าหากว่าครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดที่กำลังเผชิญเหตุการณ์เหมือนกับผมไม่ว่าใครก็ตามนะที่กำลังถูกสำหรับการครอบงำจากสิ่งเสพติดต่างๆนะครับผมอยากจะบอกกับคุณว่าพระเจ้าสามารถช่วยคุณได้เมื่อพระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมได้ผมเชื่อว่าพระเจ้าย่อมเปลี่ยนแปลงคุณได้เมื่อพระเจ้าให้ชีวิตใหม่แก่ผมได้ผมเชื่อว่าพระเจ้าย่อมให้ชีวิตใหม่แก่ท่านได้เช่นกันพ่อแม่ทุกท่านพระเยซูพระเจ้าสามารถฟังคำอธิษฐานของท่านเหมือนดังที่พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของแม่ผมและพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงลูกหลานของท่านได้เหมือนกับเปลี่ยนแปลงชีวิตผมคำอธิษฐานของคุณพ่อคุณแม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์สถานการณ์ของลูกของคุณได้ฉะนั้นพระเจ้าพระเยซูเนี่ยยังรักพวกเราอยู่ยังต้องการพวกเราที่เราจะรู้จักกับพระองค์อยู่ฉะนั้นขออยากจะให้ผู้ชมและผู้ฟังนะครับแสวงหาพระเจ้าหรือว่าต้อนรับพระเยซูองค์เนี่ยเข้ามาในชีวิตครอบครัวของท่านเพื่อการเปลี่ยนแปลงอันมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของท่านครอบครัวของท่านและบุตรหลานของท่านครับฟังแล้วได้พลังบวกมากมายเลยนะคะก็วันนี้เราก็ได้ฟังถึงชีวิตพี่จอนนะคะที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงและเชื่อว่ามีพี่น้องอีกหลายท่านนะคะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเช่นกันหวังว่าคำพยานนี้จะเป็นคำหนุนใจให้กับทุกท่านนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จอนแล้วก็ขอบคุณผู้รับชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ